คนนี้กำลังต่อคิวไปที่แพแล้วก็อยากข้ามอีกฝั่งนึงครับกำลังต่อคิวอยู่นานเหมือนกันเนาะ นานมากเลย คิวนานคิวยาวใช่ไหมครับ ใช่ รถเยอะมากดูจากด้านหลังโอ้เยอะมากเยอะมากเลย พวกนั้นขับกลับบ้านกันหมดแล้วนะพวกรถมอเตอร์ไซค์ ต้นปุน ก็จะขับ รอนานไหมครับ นาน นานแล้วเหรอครับ นานแล้วนานเป็นปี นาน เล แล้ ยว นานแล้วยังครับ นานลูก นานแล้วยังครับ กินเมียครับ นานแล้วยังครับ กินเมีย แต่ว่าผมอิ่มอยู่นะครับ ดูพุงผมดิครับ ผมแน่นมากเลยครับ เมื่อกี้ผมไปไหนมาครับ เคฟซี ผมไปกิน KFC แล้วก็ไปกินที่ภูเขาดำหนู จะไปเกาะหนูผมจะไปเกาะหนูต้นปุนบอก ใช่จะไปเกาะหนู ผมจะไปเกาะอะไรครับ เกาะหนู เกาะหนูปักจูขนาดนี้หิวเหรอรอใจ รอแล้วก็ รอใจดิ หืม รอใจ ป๊าป๊าบอกว่าขับรถอยู่ รอแบบอากาศดีไหมครับ ตอนนี้ นี่หยับนานมากนานมากอากาศดีได้เลยโยโจ ไหน ไม่รู้อ่ะ อ๋อเป็นรถแมคโครที่กำลังขุดลอกคลองใช่ไหมครับ อยู่กลางทะเลสาบเลย โอ้พี่เอ๊ะ ว้า มัน ว จมไหมอ่ะ ไม่จมครับเพราะว่าตรงนั้นมันมีดินอยู่เห็นไหมมันเป็นเหมือนกับดินที่เป็น เอาเบอร์ไม่เคยอยู่ที่น้ำลึกได้เบอร์ไม่ใช่เหรอ ใช่แต่ว่าน่าจะมาแมคโครน่าจะไปกับเรือแล้วก็ปล่อยลงไป แล้วก็กำลังขุดลอกคลองนู่นไงเขากำลังขุดลอกเป็นอะไรสักอย่างอะ เรือนั้นลึก ทำท่าเรือน้ำลึกแน่ๆเลยหรือเปล่า โจ อากาศดีบรรยากาศดีมาก เขาทำเพื่อเรือดำน้ำต่างหากไหม ไม่ใช่อะครับพี่คุณ อายิ้มรออายิ้มรอโอเค เดี๋ยวเราพอได้คิวแล้วเดี๋ยวเราใกล้แล้วนะครับ ใกล้เข้าไปที่ โจ ก็รอ อดใจไม่ไหวเลยพี่อ่ะ พี่แบบตื่นเต้นเหรอพี่ตื่นเต้นไหมพี่ ตื่น นั่ง เต้ เรื น อครั้งแรก มาก นะครับ พี่นั่งเรือครั้งแรก ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วกำลังขึ้นเขาเรียกแพขนานยนต์ เป็นแพข้ามฟากจากฝั่งเกาะย่อไปในตัวเมืองสงขลาเมืองสงขลาใช่ไหม เจ้ามันสงขลาเหมือนเรือนั้นเคยจะออกเรือนั้นดิบมากเลย เรือดิฟได้ด้วยเหรอก ระดิบเลยน้ำเลย ไหนพี่คุณตื่นเต้นมั้ย โอ้เรือดิบดิบก็จริงเลย ดิฟเขาเจ๋งด้วย ว้าว ไหนเรือดิฟยังไงอะ นั่นไง อ๋อเขากลับเฉยๆเขากลับหัวเพื่อที่จะไปเทียบท่าให้รถที่อยู่ในแพนั้นน่ะได้สามารถเทียบท่าได้พอดีแล้วเขาก็ลงได้ ก็ดิบเลยเมื่อกี้ โคตรดิฟไม่ใช่ละไม่ใช่ดิฟ อ้าว เรือไม่ได้ดิฟนะครับ รู้ว่ามันไม่ได้ดิบแต่มันดิบแล้วก็ตอนนี้ตัวสนุกมากเลยกันที่แพ อะไรนะ ตัวสนุกมากเลยการนั่งแพ สนุกมากเลยการนั่งแพยังไงถึงไหนแล้วครับ ตอนนี้ถึงไหนแล้วพี่คุณ ก็ เรานั่งแพไปแล้วเพื่อที่ตรงนั้นไงลำนั้นที่เราจะออกไปเกาะหนูเกาะหนูใช่ไหมลำนั้นไหมเพื่อนคุณลำนั้นไงวันนี้เดี๋ยวเราจะนั่งเรือลำนั้นไปเกาะหนูแทนคุณลำนั้นใช่ไหมครับ ครับ ขอเยี่ยมถ้าชอบขอเยี่ยมหน่อย ผมกับ
กับน้องกับป๊านะครับ จะขึ้นเรือแล้วมากระเด็นนะครับ อืม เห็นไม่ขึ้นเรือเหรอ เดี๋ยวรอโต๊ะก่อน น้องบ๊ายบายน้อง น่าจะถาบนมากนะเนี่ย น้องบ๊ายบาย จิโกะโต๊ะหนึ่งไป ไปขึ้นเลยพี่คุณงั้นคุณบ๊ายบาย เครื่องยนต์ นี่เราได้ตัวนี้มุมดีมาก ตัวนี้มุมดีมากใช่ไหมคะตัวนี้โอเคไหมพี่คุณมุมดีมากเลย ก็เจ็บคออยู่ใจ ระวัง ได้ไหมเดี๋ยว ประธานจะเปิดเลยประธานจะเปิดแล้วแทงคุณเขาไปเล่นหลังเรือหน่อย ขอไปดูสำรวจด้านหลังเรือผมไปสำรวจด้านหลังเรือเหรอครับว้าวเป็นไง โอ้โหมอเตอร์โคตรดังอ่ะ มอเตอร์ดังเหรอ มอเตอร์โคตรเพราะอ่ะจากมอเตอร์โคตรเพราะอ่ะเพราะแบบในเกมนั่นเลย เหมือนเกม เหมือนในเกมแล้วสปอร์ตอ่ะโอ้โหโคตรเพราะ ยิ้มหล่อชอบไหม ก็ดูแล้วจุดใจมากๆเลยครับดูนะ ตื่นเต้นไหมก่อนดูจุดที่ทหารเนาะ บรรยากาศรอบๆอะครับเป็นไงบ้าง สบายมาก อากาศดีมากคลื่นก็ไม่ค่อยมีเนาะ สบาย สบายมา มั ก นอยู่ในแอร์อุ่นเลย อยู่ใน
อยู่เลยนะครับ จริงจังนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย บรรยากาศดีมาก